อีกครั้งที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติสร้างสรรค์ปั้นแต่งลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของหินแต่ละก้อนแต่ละชิ้นดูลวดลายเขาไม่มีใครไปตกแต่งไปทำอะไรเพิ่มเติมมันเป็นธรรมชาติถึงที่เรียกว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ปั้นแต่งเรามาสัมผัสความบริสุทธิ์งดงามอย่างแท้จริงของธรรมชาติทุกสิ่งในโลกซึ่งเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกลักษณ์ของเขาหินก็คือหินแต่หินแต่ละก้อนก็มีความเป็นตัวตนของเขาเองมีลักษณะประจำของเขาเองจะคล้ายแต่ไม่เหมือนร่องรอยร้าวรอยแตกต่างๆอาจจะคล้ายแต่ไม่เหมือนเพราะทุกสิ่งไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไร้ชีวิตก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองทุกสิ่งทุกชิ้นเป็นหนึ่งเดียวในโลกขนาดเล็กใหญ่ก็ไม่เท่ากันครับลวดลายความโค้งโค้งของลวดลายก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรามองแบบผิวเผินทุกคนก็จะพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าหินแค่นั้นจบซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แต่ละก้อนเอกลักษณ์ของเขาร่องรอยการแตกการผุกร่อนแต่ละก้อนย่อมไม่เหมือนกันเช่นเดียวกับมนุษย์แต่ละบุคคลก็ยังมีชื่อแตกต่างกันมีลักษณะที่แตกต่างกันมนุษย์ยังเรียกแต่ละคนว่าชื่อโน้นชื่อนี้และก็เป็นที่ยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวในโลกแต่ลืมไปว่าหินซึ่งไม่มีชีวิตก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยเช่นกันธรรมชาติสร้างสรรค์ปั้นแต่งรอยแตกรอยร้าวสีสันและลวดลายชุดนี้อาจจะมีสีคล้ายมีลักษณะคล้ายโดยภาพรวมถ้าแยกแยะรายละเอียดแล้วแต่ละก้อนไม่เหมือนกันเลยดูเจ้าก้อนนี้สิร่องรอยการกัดเซาะของน้ำทำให้เห็นเป็นชั้นเป็นริ้วสวยงามเป็นธรรมชาติเหล่านี้คือหินจากภูเขาที่จะร่วงหล่นลงมาหรือถูกงัดแงะออกมาก็แล้วแต่เขายังคงมีความเป็นตัวตนของเขาสีลักษณะทั่วไปคงจะบอกชาติกำเนิดและที่มาของเขาบอกตัวตนของเขาร่องรอยการกัดเซาะก็คงจะบอกได้ว่าเส้นทางชีวิตของพวกเขาผ่านอะไรมาบ้างผ่านการเวลามามากน้อยเพียงใดถ้าเทียบกับการเวลาที่มนุษย์ต่อสู้ชีวิตคงไม่ได้1 ในล้านของการต่อสู้ของหินเหล่านี้ที่ผ่านธรรมชาติมานานนับล้านปีสีผิวเป็นสีออกดำเทาดำเข้มคล้ำแต่ว่าเราดูลักษณะเนื้อของเขาข้างในแล้วไม่น่าจะเป็นสีนี้สันนิษฐานว่าสีดำเทาคล้ำข้างนอกนี่น่าจะเป็นร่องรอยของพวกบรรดาเชื้อราต่างๆที่มาอาศัยพักพิงกับผิวหินก้อนนี้ร่องรอยการกัดเซาะเขาคงผ่านการเวลามาไม่น้อยและเขาจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่ไม่มีใครบอกได้เราท่านอาจจะ
จากโลกนี้ไปก่อน แต่หินเหล่านี้ยังคงอยู่และต่อสู้กับธรรมชาติต่อไปนี่คือธรรมชาติงดงามสร้างสรรค์ปั้นแต่ง